สวัสดีครับคลิปนี้มาพอกันในช่วงเวลากลางคืนนะครับที่จริงตั้งใจว่ามืออื่นจังสิเปลี่ยนน้ำแต่ด้วยว่ามื้อนี้กลับบ้านมาตะเว้นครับกลับมาเห็นบ่อปลามีน้ำลักษณะเริ่มมีสีค้ำก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับบ่อปลาผมจะต้องอยู่ในลักษณะที่เลี้ยงอยู่ในน้ำใสตลอดเวลาครับจะไม่ปล่อยให้มีกลิ่นคาวนะครับเมื่อนี้พิเศษจักหน่อยครับพี่น้องได้ยินน้ำบ่นอเสียงธนูวาวสองตัวนะครับบ่อนี่เป็นบ่อปลาไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กที่ผมคัดออกเมื่อคลิปก่อนนะครับส่วนมุงใส่ใหญ่ผมไปไว้ในกระชังบกอยู่ด้านข้างกันการให้อาหารอยู่นี่ผมให้เฉพาะอาหารปลานะครับบ่ให้เศษอาหารเศษเนื้อเศษกระดูกเศษเครื่องในไก่บ่ให้นะครับเพราะว่าถือว่าเลี้ยงไว้กินเองต้องเฮ็ดให้มันสะอาดตามที่ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นแนะนำเพิ่นเฮ็ดคลิปให้ความรู้มาก่อนนะครับสิ่งที่เฮ็ดก็คือเป็นการสร้างความสุขให้เจ้าของซื่อๆนะครับบางท่านเคยบอกว่าถ้าอยู่กับคนมันวุ่นวายไม่สบายใจอยู่กับหมาดีกว่าแต่ว่าผมถ้าอยู่กับคนแล้วไม่สบายใจเนี่ยก็สิอยู่กับปลาล่ะครับก็คือสิดีกว่าอยู่ ดีกว่าแน่นอนครับเพราะว่าปลาบ่เฮาเนาะ อยู่ในน้ำเงียบสงบนะครับบ่ส่งเสียงครับมื้ออื่นมีภารกิจนะครับช่วงเช้าจะต้องไปร่วมพิธีวันสำคัญนะครับพรุ่งนี้วันพ่อแห่งชาติถ้าเสร็จจากพิธีแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแหล่งน้ำที่ผมบอกว่าผมไปเอามาไว้สำหรับเลี้ยงปลานะครับน้ำที่ผมบอกว่าถัง1,000 ลิตรไปซื้อมาในราคา30 บาทนะครับก็มื้ออื่นหลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเบิ่งเห็นอย่างเบิ่งน้ำซื่อๆก็อยากให้รู้ว่าทำจริงๆนะครับบ่ได้แอบเอาน้ำอื่นมาเลี้ยงนะครับเฮ็ดให้มันมีความสุขเจ้าของเฮ็ดให้มันตรงกับความต้องการของเจ้าของบางทีก็ไม่ได้เอาหลักวิชาการเกินไปบางทีก็ไม่ได้เอาเรื่องของภูมิปัญญามากจนเกินไปเอาหลักคนนั้นแน่เอาหลักคนนี้แน่เอาหลักเจ้าของแน่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเครื่องเพิ่มฟองอากาศเปิดตลอดเวลาบ่ได้เปิดตลอดนะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณ20-30 นาทีผมก็ปิดนะครับเครื่องเพิ่มฟองอากาศผมจะเปิดตอนเย็นนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งส่วนทางกรองที่ผมเคยบอกนะครับผมจะเปิดเฉพาะตอนเวลากลางวันประมาณก่อนไปทำงานนะครับ7 โมงเช้าเลิกงานมา5 โมงแลงก็มาปิดนะครับที่จริงหลายท่านบอกว่าบ่ใส่ก็ได้เพราะว่าปลาดุกเป็นปลาที่ทนนะครับอยู่ในระบบนิเวศที่เอิ้นว่าจังไดที่บ่ค่อยดีนะครับน้ำดำน้ำสกปรกน้ำเน่าก็ค่อนข้างจะทนทานแล้วก็อยู่ได้แต่นี่ผมก็ยังบอกแหละครับเฮาเลี้ยงเองกินเองก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดที่สุดนะครับเดี๋ยวจังใดเจอกันในคลิปมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปคนน้ำช่วยกันนะครับสำหรับมื้อนี้เขามาทักทายพี่น้องมาพามานั่งเบิ่งปลานะครับฟังเสียงธนูวาวจากสิได้ยินน้ำผมบ่
เดี๋ยวผมสิร้องให้ฟังจักหน่อยครับก่อนที่สิจากกันไปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ